แม่เฮเลน่าจังของฉันอยู่นี่ที่เองแต่ไม่อยากจะมาลงโทษเลยแฮะน่ารักมากเฮเลน่าเธอไม่กลัวมิชิโกตามมาหรือยังไงนะแต่ถ้าเป็นกูมิชิโกแล้วก็น่าจะดีกว่ากูกระต่ายทะเลนะถ้าเขาตามมาก็แค่นี้ต่อไปแค่นั้นเองโอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเหรอพวกเราสองคนทะเลาะกันแล้วฉันก็หนีออกมาทะเลาะอะไรกันก็ค่อยพูดกันซิไม่ต้องหนีออกมาเลยนะรู้แต่ว่าจะกลับไปโดนแน่ๆก็รู้ตัวดีนี่ใช่กลับมาแล้วก็โดนแน่ๆเห็นเฮเลน่าของฉันไหมบอกฉันมาสักก่อนที่ฉันจะโมโหแม่งเอ้ยเสียงแซมหูจังวะนี่คุณสภาพบุรุษของนั้นน่ะมาคุยกันก่อนสิเฮ้ยต้องให้โมโหไปก่อนนะครับคุณป้าป้าพ่องสิฉันว่าจะรู้แล้วว่าเฮเลน่าอยู่ไหนเครื่องไหนมันสั่นแรงสุดกับเครื่องนั้นแหละมิชิโกะเอาล่ะเฮเลน่าไม่ผมเอ็ดการ์ผมไม่ใช่เฮเลน่านะงั้นก็บอกที่อยู่มาซะเฮเลน่าน่ะเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลหรอกนะอย่ามารอเล่นนะบอกมาเสียงแต่ละตัวมันแสบหูจริงๆแอบตรงนั้นคิดว่าเนียนหรือยังไงฮะฟังผมก่อนผมกำลังจะบอกว่าบอกว่าอะไรเฮเลน่าน่ะก็อยู่ในใจของคุณมิชิโกะยังไงล่ะเฮ้ยมันเสียเวลามั้ยเนี่ยเอาล่ะอย่างนั้นฉันก็เห็นเงาของเฮเลน่าแล้วล่ะนะเฮเลน่ามาดิเดี๋ยวนี้ฮะไม่นะวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งต่อไปยังไงเธอก็ไม่รอดกลับไปนี่จะเอาให้หนักเลยเอาล่ะเฮเลน่าหยุดซนแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะไม่ไม่เอาไม่กลับแม่เดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงเหรอฮะไม่อยากอยู่กับคนใจร้ายโทษหนักขึ้น2เท่าข้อหามาด่าฉันว่าใจร้ายไอ้หอมหวานมามากลับไปกับฉันเถอะนะไม่กลับอ้าวคุณสุภาพบุรุษคนนั้นไปไหนแล้วล่ะฮะเฮเลน่าถ้าจะหนียังไงเธอก็หนีฉันไม่รอดเหมือนเดิมมาตุ้งห่วงเฮเลน่าฉันรอช่วยเธออยู่เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเดี๋ยวก่อนคือมิชิโกะผมมาหัดวาดรูปเฉยๆนะผมไม่เกี่ยวด้วยนะไปหัดวาดเลยดำน้ำหลุดไปอะไรของพวกแกเนี่ยแม่งเอ้ยจะแสบหัวก่อนที่จะกินเฮเลน่าฉันขอไปฆ่าคนภาคก่อนละกันแล้วอะไรของพวกนายเยอะแยะเนี่ยโอ๊ยสเกรซัมตุยนะเธอนี้ฉันไม่รอดหรอกส่วนนายนี่ก็อีกคนอีกสักดอกหนึ่งเป็นไงเสียงเธอนี่ก็น่ารำคาญจะหนีไปไหนกันฮะอีตายเฮ้ยแกนี่มันน่ารำคาญไปไม่อยากกลับไปคืนนี้ฉันจับกินแน่ไม่ปล่อยนะแม่ปล่อยไปก็ไม่ได้กินนะสิอย่าดิ้นสิสงสัยต้องโดนฝ่ามือจะทานแล้วนะคะ